อ้โถเลยตัวพี่น้องนี่คือเราทำ2 มือใหญ่ๆแล้วก็อีก2 มือเล็กๆนะที่รักจ้ะ No 2 มือใหญ่ๆแล้ว two big hand อ่ะ two small hand ดูดิค่ะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะสวัสดีจ้ะพ่อแม่พี่น้องหรือว่าเพื่อนๆนะจ๊ะมื้อนี้อ้อยเซาวันก็อีพอกับสิพามาเฮ็ดรถอีกนะจ๊ะพี่น้องนี่จ้ะมื้อนี้เฮาสิเป็นการที่ว่าเฮ็ดนี่เนาะจ้ะพี่น้องเฮ็ดเบาะจ้ะเฮาสิเอาเบาะไปใส่รถนะจ๊ะก็สิเป็นการที่ว่าเฮาก็สิอยากให้มันใส่คำว่าสิแล้วล่ะเนาะจ้ะพี่น้องแต่ว่าก็บ่ทันแล้วนะจ๊ะยังอยู่ประมาณ 10% นั่นล่ะแต่ว่ามื้อนี้เฮาสิหยุดเฮ็ดรถก่อนจ้ะเพราะว่าอีพอมันสิไปเฮ็ดงานเนาะนี่จ้ะนี่บอหลดเนาะเขาสิเอาอันนี้ใส่จ้ะนี่ตอนอีพอใส่ตอนนั้นบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ช่วยพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะนี่เพิ่นใส่ละอันหนึ่งเนาะทีนี้เขาก็ใส่อีกจ้ะตอนนี้เขาสิมาใส่มันสิมีอีกอันหนึ่งจ้ะพี่น้องเดี๋ยวเด้อหาหม่องต่ำก่อนเอาตรงนู้นดีกว่าโอ้ยขอตรวจด้วยจ้ะพ่อแม่พี่น้องมันบ่มีหม่องตั้งวิดีโอจ้ะMitä nyt? ตาบ่พี่น้องเอ้ยตาบ่ค่อยสิดีเด้อจ้ะแนมไกลๆบ่เห็นเด้อมา Mitä mä? เอามาใส่จ้ะที่รักจ้ะนี่ก็ต้อง En tiedä. นี่จ้ะ Tää on vaikea saada tonne väliin. No, ota. เอาบ่ใส่แล้วก็สิเซาเฮ็ดน่าจะลดจักพักพี่น้องเฮ็ดมาโดนแล้วมันเมื่อยนะจ๊ะมันเมื่อยแล้วมันแบบมันต้องเปลี่ยนนะเฮ็ดแน่จักหน่อยจ้ะพี่น้อง Vähän missä sitten tämä. ทุกแล้วถ้าเอาแล้ว Tää puoli menee vähän helppo. Joka päivä siinä, niin, not been very hard. Tuolla vähän näkyy liimaa tuolta, kato. Tuolta. No kuka tää liima? Sinä? Hattu poimini. No ja sitten, mitäs tämä saadaan tähän? Kato täällä, se on laittanut tänne. Täällä on puuta täällä. Kato, onko se mahdollista saada sinne? That side go accident very easy, niin saa. Katsotaan nyt täällä. Lock on. Yeah, you can lock. Oh, no. Not lock. Yeah, they go in. They go here. Oh, maybe this side not locked. Joo. No niin, ei. Menikö tää? Vaikea sanoa. Maybe they go now. Maybe this hole is here too. No, liityy hyvä. Joo, sieltä
vähän vaan näkyisiä nyt se on, if not see too much, that's okay. No sitten mä vaikka vielä käännän tämän toisin tai Suora tauna, niin toittaa dipende. no they go better if I turn them another side. Before he do this side up there. Yeah, they like very far here. This way they are better. Niin, noin, nämä on nyt tässä kiinni. Joo. Ne on. Kaisin autolla.ไป we go do inside car Joo. เราจะตามไปดูนะพี่น้องเด้อที่พอยกผู้เดียวก็พอจ้ะเขาเห็นแล้วเด้อจ้ะพี่น้องเดี๋ยวสินะเขาจะไปใส่รถจ้ะเพราะว่าอันนี้ก็ถือว่าทุกอย่างมันสิเขามาเรียบร้อยเนาะจ้ะกับรถกับเบาะทุกอย่างวันนี้เขาก็จะเอาใส่ให้มันเรียบร้อยจ้ะพี่น้องเพราะว่าอีพอกับอาทิตย์หน้าจะไปเฮ็ดงานแล้วจ้ะแล้วก็นี้เขาก็สิเศร้าเฮ็ดซะก่อนเนาะรถเขาก็สิย่างอยู่ประมาณ 10% นี่ล่ะจ้ะทั้งสิแล้วเพราะว่าเขาก็อันนี้มันก็แล่นได้แล้วจ้ะพี่น้องแค่ว่าเขาสิปรับปรุงข้างในนิดหน่อยเนาะเพราะว่าอันใดเขาบ่คันได้ใส่คือทางกระโปรงหลังสิกระโปรงหลังนี่เฮาก็บ่คันเฮ็ดจ้ะอีพอเพิ่นบอกว่าเพิ่นเมื่อยเพิ่นบ่คันอยากเฮ็ดเพิ่นสิไปเฮ็ดงานเนาะเฮาก็ต้องหยุดไว้ซะก่อนแต่ว่ารถมันก็แล่นได้จ้ะคันสิแล่นมันก็แล่นไปไสมาไสได้คือเก่ามันแค่ว่าเฮาบ่คันได้เอาอัน What นี้ side do you want to do first? this side ก็ได้ I go there for สินะ You can do this side first. บอกว่าใส่ว่าสินะฮะลวด Ei se ole varmaan täällä. ไปนำไปเบิ่งอีพอจ้ะอีพอจะเอาใส่รถเนาะไอ้ตอนนี้ต้องเฮ็ดผู้เดียวจ้ะพี่น้องมันบ่จำเป็นที่ต้องซอยเนาะมันเป็นอันน้อยๆจ้ะเราก็จะเบิ่งเวลาอีพอเอาใส่ในรถเนาะนี่จ้ะพี่น้องเบิ่งกับบ่ได้เบิ่งว่ามัน100%หรอกจ้ะเพราะว่ามันบ่มีทีเนาะดู in little bit เฮ็ดแล้วป่ะ but take out little bit hard เอาใส่ก็ค่อนข้างสิง่ายจักหน่อยนะจ้ะพี่น้องแต่ว่าถ้าถอดออกแล้วจะบันทีนี่Joo. แต่ว่าอันนี้หน่อยทั้งในเนี่ยมันคันได้ใส่ได้จ้ะพี่น้องเขาสิใส่อยู่จ้ะเจ๊จังให้พี่น้องมันคักๆนะจ้ะทั้งในนี่มันเป็นจังซี่นะจ้ะนี่บ่เฮาเอาใส่เฮาก็ยังบ่คันเอาหยังออกอยู่จ้ะผ้าห้องข้างหลังเพราะว่าเฮาต้องห้องไว้นำจ้ะพี่น้องบางทีมันก็มีเป็นพวกนั่นจักหน่อยจ้ะคนนี้พอไม่แล้วจ้ะต้องอีพอไม่จ้ะอันที่2บ่ทั้งหน้านี่มันสิมี3ชิ้นนะจ้ะพี่น้องชิ้นน้อยๆก็อยู่ตรงกลางแต่ว่าเฮาเฮ็ดบ่ทันแล้วจ้ะนี่อันที่2อันที่3อยู่ข้างในนี่จ้ะตรงกลางเวลานั้นเฮาก็พับขึ้นพับลงได้แล้วจ้ะเพราะว่ารถนี่มันมีอยู่แค่2ประตูจ้ะพี่น้องเวลาคนสินั่งเบาะหลังเนี่ยก็ต้อง Go wrong way. Not go in. Cannot take out, cannot turn anything now. Ei, satana. Perkele. Noin. จะหมดเลยจะละนี่เลยจ้ะคาตายหลิงเขาเนาะนี่ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งคักๆจ้ะนี่กระพวงมาลัยเขาก็ผลใหม่ได้พี่น้องอันเก่านี่แหละจ้ะแต่ว่าเขาเอามาคัดแล้วก็เขาก็ผลใหม่เนาะนี่จ้ะเสียบมันใกล้ๆมีพวงมาลัยนี่จ้ะแต่ว่าอันนี้นอกจากพี่น้องอันที่เขากดให้มันปูนนี่มันสิมีอยู่2อันเด้อจ้ะแต่ว่ามันหักจ้ะพี่น้องเห็นบ่มันหักจ้ะที่นี่อันนี้มันหักจ้ะเฮาก็สั่งให้เขาเฮ็ดใหม่อยู่เนาะจ้ะเนาะฟังทางนี้อันนี้จ้ะฟังทางนี้มันหักออกเฮาก็สั่งเขาเฮ็ดใหม่อยู่แต่ว่าอันนี้ใส่เวลาหลายจะเป็นปีสิได้ถึงบอกโอเคจ้ะพี่น้องคราวนี้เฮาสิเฮ็ดให้มันเรียบร้อยกันนะจ้ะเฮาสิเฮ็ดเอาเบาะนิดหน่อยใส่ให้มันเรียบร้อยก่อนจะเสียสวยพ่อแม่พี่น้องโมเมนต์นะจ๊ะเนาะโอเคจ้า No niin, tämmönen pieni lyhyt testi.
Tässä on volumenappi. Tää on aika jyrkkä tää nousu sitten, tähän tulee ääntä. Noin. Siellä se on retrokaiutin. Ja sitten tossa on tonen nappi. Noin. Tänne tummalle. Ja valosalle. Kirkkaammalle. Ja sitten tuolla on etu ja taka, mutta takakaiutin ei ole vielä. Tosta se niinku hiljenee, kun se laitetaan etukaiuttimelle täysin. Noin. Ja tossa on kanava valitsi, mutta toi neula ei liiku, koska siinä on eri koneisto. Antenni tässä ei ole vielä, niin vähän huonosti kuuluu, mutta on se ihan hieno, kun se on tommonen oma mankka siinä. จ้ะพี่น้องตอนนี้เฮาก็ถือว่าไปได้ 90% แล้วเนาะจ้ะพี่น้องเนาะรถเฮาเนาะก็เหลืออยู่แค่ประมาณ 40% นะจ๊ะแต่ว่าเฮาก็สิพอซ้ำนี้ก่อนนะจ๊ะพี่น้องเพราะว่าอีพอสิไปเฮ็ดงานแล้วจ้ะโอ้ยโทษเลยจ้ะพี่น้องนี่คือเราทำ2มือใหญ่ๆแล้วก็อีก2มือเล็กๆนะที่รักจ้ะ No. 2มือใหญ่ๆแล้ว two big hand and two small hand ดูดิค่ะพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะเพื่อนๆดูนะว่านี่แหละ2มือเล็กๆก็2มือใหญ่ๆเด้อที่เฮ็ดรถคันนี้เนาะเฮาก็สิเอาเหลือกันนี่ล่ะจ้ะพี่น้องนี่ไปสีออกกับซ้ายนะจ๊ะนี่2คนจ้ะพี่น้องพุ่นผู้เพิ่นเฮ็ดคักเฮ็ดแน่กับผู้นั่งอยู่ฟังพุ่นล่ะจ้ะหนวดเข้ารุงรังเฮ็ดรถแล้วเพิ่นว่าสิไปตัดหนวดตัดผมเพิ่นว่าอาทิตย์หน้าเพิ่นว่าเพิ่นเศร้าเฮ็ดรถแล้วเพิ่นก็สิไปตัดผมตอนเพิ่นเฮ็ดรถเพิ่นบ่ตัดหยังเด้พี่น้องหนวดเข้ารุงรังจ้ะนี่จ้ะทางในรถทางนอกเฮาสิพ่อแม่พี่น้องเบิ่งจ้ะงามบ่จ้าพ่อแม่พี่น้องเบิ่งซอยแหน่งามบ่รถคันนี้เฮ็ดแล้วได้7เด้อเหลืออยู่ 10% จ้ะบ่แล้วหรอกยังอยู่ 10% นั่นล่ะแต่ว่าเฮาอันสิ่งที่เฮาบ่เข้าแล้วก็คือทางพี่น้องจ้ะพี่น้องอันนี้มันเป็นหม่องน้ำดำมันเป็นถุงเจ็บบ่เจ็บหลังคานะจ้ะพี่น้องเพราะว่าหลังคาเฮามันสิจมหลังคาเฮามันสิเป็นพับได้จ้ะนี่จ้ะเราเฮ็ดมื้อนี้บ่ข้างหน้าเนาะเฮ็ดที่เบิดมื้อนึงมื้อนี้แล้วล่ะจ้ะทุกอย่างแล้วล่ะจ้ะนี่ถือว่าบ่แล้วมองนี่ได้จ้ะมองมันบ่คันแล้วจ้ะนี่ก็มีหลากหลายอันนี่จ้ะสิเฮาสิบ่คันได้เอาใส่เนาะคือนี่อันนี้เฮาก็ต้องนี่จ้ะเขาก็ต้องเอาปิดให้หมดได้จ้ะพี่น้องแต่ว่าเขาก็สิบ่คันปิดจ้ะเพราะว่าเขาสิพักจักหน่อยให้มันเอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะเพราะว่าอีพอสิไปเฮ็ดงานจ้ะเขาก็สิพักกับการเฮ็ดรถไปจักหน่อยนี่เบิ่งเด้อจ้ะกระโปรงหลังย่างหนักเลยพี่น้องรถคันนี้แต่ละอย่างเฮ็ดยากเบิดจ้ะทุกสิ่งทุกอย่างเฮ็ดยากเบิดเพราะว่าประตูบ่ว่าอีหยังคือกันมื้อนั้นว่าสาเฮ็ดว่าซั่นนะพี่น้องประตูมันก็สิเอาใส่หยาเลยจ้ะนี่ก็คือโลโก้ของมันนะจ้ะพี่น้องคาลิแลกจ้ะโอเคครับพี่น้องจังได๋ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าคันมากก็ชอบก็กดไลค์กดแชร์อ้อยเสาบนไก่พรนี่เด้อจ้ะเวลาเฮาเฮ็ดอีกก็สิสวยพ่อแม่พี่น้องเมืองอีกนะจ้ะตอนนี้ก็ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะแล้วล่ะจ้ะพี่น้องแล้วล่ะจ้ะนี่อันสุดท้ายแล้วเฮ็ดเบิดมือจ้ะมื้อนี้